สวัสดีครับผมวันนี้แอดจะพาเพื่อนๆคนเดินทางด้วยเรือด่วนเจ้าพระยามายังกรุงเทพมหานครต้นทางอยู่ที่ปากเกร็ดครับผมท่าน้ำปากเกร็ดจุดหมายปลายทางของแอดตัวนี้ก็คือวันทำงานที่กรุงเทพวันนี้สถานีรถไฟฟ้าสนามชัยซึ่งเชื่อมกับท่าเรือราชินีดูวิวทัศน์เลยนะครับผมสำหรับเช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากแนะนำเส้นทางเดินเรือทางเรือด่วนเจ้าพระยาจากจังหวัดนนทบุรีต้นทางคืออำเภอปากเกร็ดขอบคุณที่รับชมนะครับผม